เลมีอะไรด้วยข้างหน้าน่ะจะมีเครื่องบินด้วยเป็นวันนี้เขามีงานที่4 กิโลเมตร68หัวละกิโลทำไมนะ ใส่แล้วเดี๋ยวลงได้ไปเดี๋ยวเป็นสิ่งของที่ได้ตักเด็กจะไปไหมเด็กจะไปก่อนจะไปนานก่อนมันจะไปรับให้มาหน่อยเดี๋ยวไปก่อนเอาดิไปเลย เ